วานลินทชาดกธรรมของผู้ล่วงพ้นศัตรูพระไตรปิฎกอรรถกถาวานลินทชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภความตะเกียกตะกายขวนขวายเพื่อการฆ่าของพระเทวทัตตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่ายัสเสเตจตุโลธัมมาดังนี้ในสมัยนั้นพระศาสดาทรงสดับข่าวว่าพระเทวทัตกำลังตะเกียกตะกายเพื่อจะปลงพระชนจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่พระเทวทัตตะเกียกตะกายเพื่อจะฆ่าเราแม้ในการก่อนก็เคยตะเกียกตะกายแล้วเหมือนกันแต่ไม่อาจกระทำเหตุเพียงความสะดุ้งแก่เราได้เลยแล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นกบีครั้นเจริญวัยแล้วมีร่างกายเติบโตขนาดลูกม้าสมบูรณ์ด้วยเลี้ยวแรงเที่ยวไปตามฝั่งแม่น้ำลำพังผู้เดียวก็กลางแม่น้ำนั้นมีเกาะแห่งหนึ่งอุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้อันมีผลนานาชนิดมีมะม่วงและขนุนเป็นต้นพระโพธิสัตว์มีกำลังดังช้างสารสมบูรณ์ด้วยเลี้ยวแรงโจรจากฝั่งแม่น้ำข้างนี้แล้วก็ไปพักที่หินดาดแห่งหนึ่งซึ่งมีอยู่กลางลำน้ำระหว่างแห่งเกาะโจรจากแผ่นหินนั้นแล้วก็ขึ้นเกาะนั้นได้ขบเคี้ยวผลไม้ต่างๆบนเกาะนั้นพอเวลาเย็นก็กระโดดกลับมาด้วยอุบายนั้นกลับที่อยู่ของตนครั้นวันรุ่งขึ้นก็กระทำเช่นนั้นอีกพำนักอยู่ในสถานที่นั้นโดยนิยามนี้แลก็ในครั้งนั้นมีจระเข้ตัวหนึ่งพร้อมกับเมียอาศัยอยู่ในหน้าน้ำนั้นเมียของมันเห็นพระโพธิสัตว์ก็โดดไปมาเกิดแพ้ท้องต้องการกินเนื้อหัวใจของพระโพธิสัตว์จึงพูดกับจระเข้ผู้ผัวว่าทูลหัวฉันเกิดแพ้ท้องต้องการกินเนื้อหัวใจของพานาลินนี้จระเข้ผู้ผัวกล่าวว่าได้สิเธอจ๋าเธอต้องการอะไรแล้วพูดต่อไปว่าวันนี้พี่จะคอยจับจ้องเมื่อมันกลับมาจากเกาะในเวลาเย็นแล้วไปนอนคอยเหนือแผ่นหินพระโพธิสัตว์เที่ยวไปทั้งวันครั้นเวลาเย็นก็หยุดยืนอยู่ที่ชายเกาะมองดูแผ่นหินแล้วดำริว่าบัดนี้แผ่นหินนี้สูงกว่าเก่าเป็นเพราะเหตุอะไรหนอได้ยินว่าประมาณของน้ำและประมาณของแผ่นหินพระโพธิสัตว์กำหนดไว้เป็นอย่างดีทีเดียวด้วยเหตุนั้นจึงมีการวิตกว่าวันนี้ก็ไม่ลงและไม่ขึ้นเลยก็เมื่อเป็นเช่นนี้หินนี้ดูใหญ่โตขึ้นจระเข้มันนอนคอยจับเราอยู่บนแผ่นหินนั้นบ้างกระมังพระโพธิสัตว์คิดว่าเราจะทดสอบดูก่อนคงยืนอยู่ตรงนั้นแหละทำเป็นพูดกับหินลางกล่าวว่าแผ่นหินผู้เจริญยังไม่ได้รับคำตอบก็กล่าวว่าหินหินถึง3 ครั้งหินจะให้คำตอบได้อย่างไรวานอนคงพูดกับหินซ้ำอีกว่าแผ่นหินผู้เจริญเป็นอย่างไรเล่าวันนี้จึงไม่ตอบรับข้าพเจ้าจระเข้ฟังแล้วคิดว่าในวันอื่นๆแผ่นหินนี้
คงให้คำตอบแก่พานลินแล้วเป็นแน่ บัดนี้เราจะให้คำตอบแก่เขาลางกล่าวว่าอะไรหนอพานลินผู้เจริญพระโพธิสัตว์ถามว่าเจ้าเป็นใครเราเป็นจระเข้เจ้ามานอนที่นี่เพื่อต้องการอะไรเพื่อต้องการเนื้อหัวใจของท่านพระโพธิสัตว์ดำริว่าเราไม่มีทางไปทางอื่นวันนี้ต้องลวงจระเข้ตัวนี้ครั้นคิดแล้วจึงพูดกับมันอย่างนี้ว่าจระเข้สหายรักเราจะตัดใจสละร่างกายให้ท่านจงอ้าปากคอยงับเราในเวลาที่เราถึงตัวท่านเพราะหลักธรรมดามีอยู่ว่าเมื่อจระเข้อ้าปากในตาทั้งสองข้างก็จะหลับจระเข้ไม่ทันกำหนดเหตุอันเป็นหลักธรรมดานั้นก็อ้าปากคอยทีนั้นในตาของมันก็ปิดมันจึงนอนอ้าปากหลับตารอพระโพธิสัตว์รู้สภาพเช่นนั้นก็เป็นไปจากเกาะเหยียบหัวจระเข้แล้วโดดจากหัวจระเข้ไปยังฝั่งตรงข้ามเร็วเหมือนฟ้าแลบจระเข้เห็นเหตุอัศจรรย์นั้นคิดว่าพานลินนี้กระทำการน่าอัศจรรย์ยิ่งนักลางพูดว่าพานลินผู้เจริญในโลกนี้บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมครอบงำศัตรูได้ธรรมเหล่านั้นจะมีภายในของท่านลบทุกอย่างแล้วกล่าวคาถานี้ใจความว่าพานลินทำสี่ประการเหล่านี้สัจจะธรรมทิฏฐิและจาคะมีแก่บุคคลใดเหมือนมีแก่ท่านบุคคลนั้นย่อมพ้นศัตรูไปได้ดังนี้จระเข้สรรเสริญพระโพธิสัตว์อย่างนี้แล้วก็ไปที่อยู่ของตนแม้พระบรมศาสดาก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเทวทัตมิใช่เพื่อจะตะเกียกตะกายจะฆ่าเราในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในการก่อนก็ตะเกียกตะกายเหมือนกันดังนี้แล้วทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่าจระเข้ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในครั้งนี้เมียของจระเข้ได้มาเป็นนางจินจามานวิกาส่วนพานลินได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แล